เพื่อนๆครับวันนี้ครูจะพาเพื่อนๆมาดูใบกัมปูที่ผ่านการหมักจากวัสดุ2ประเภทนะครับประเภทหนึ่งก็คือหมักจากกากกาแฟสดอีกประเภทหนึ่งคือการหมักจากน้ำหมักกากกาแฟมาดูความแตกต่างกันสิครับว่ามันแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรครับมองเนื้อก็อาจจะมองไม่ออกใช่ไหมครับว่านี่คือใบกัมปูที่ถูกหมักจากวัสดุอะไรนะครับเดี๋ยวลองไปดูอีกฝั่งหนึ่งสองถุงนี้แตกต่างกันด้วยวัสดุจากการนำมาหมักนะครับจะเห็นว่าถุงนี้เนื้อจะเป็นอย่างนี้ตักให้ดูกันเลยดีกว่าเนื้อหนึ่งจะเป็นแบบนี้อีกเนื้อหนึ่งจะได้แบบนี้นะครับทีนี้เรามาดูความแตกต่างทางกายภาพกันก่อนถุงแรกที่ครูตักนะครับจะเห็นสีของใบกัมปูเป็นสีน้ำตาลอ่อนอย่างนี้นะครับส่วนอีกถุงหนึ่งซึ่งที่เพิ่งตักเมื่อสักครู่นี้จะเป็นสีน้ำตาลเข้มกว่าและอีกอย่างหนึ่งนะครับดูลักษณะของเนื้อใบกัมปูนะครับเนื้อนี้จะค่อนข้างป่นกว่าเนื้อนี้จะมีลักษณะความเป็นใบมากกว่านะครับนี่คือสิ่งที่เราเห็นนะตรงนี้แต่ยังไม่รู้นะครูยังไม่บอกว่าแบบไหนคืออะไรนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันและถ้าเกิดว่ายิ่งเห็นอย่างนี้ครูนำเอาใบกัมปูส่วนที่เป็นสีน้ำตาลอ่อนเนี่ยเอามาบดมาบี้ให้ละเอียดมันจะละเอียดได้ประมาณนี้นะครับนี่นะลองดูอีกกองหนึ่งนี่นะครับเราจะเห็นเนื้อของใบกัมปูแตกต่างกันมากขึ้นนั่นก็คือใบกัมปูในกองที่สีเข้มจะมีความละเอียดได้มากกว่าใบกัมปูที่อยู่ในส่วนของกองสีน้ำตาลอ่อนนะเป็นแบบนี้นะครับและอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับที่ครูทำคลิปให้ดูทั้ง2กองนี้หมักจากวัสดุที่แตกต่างกันจำได้ไหมครับคลิปแรกที่ครูทำให้ดูนั้นหมักจากกากกาแฟสดนะครับอีกกองหนึ่งหมักจากน้ำหมักกากกาแฟพอจะเดาออกไหมครับว่ากองไหนที่หมักจากอะไรนะครับใช่ครับกองนี้หมักจากกากกาแฟสดนะครับส่วนกองนี้หมักจากน้ำหมักกากกาแฟความแตกต่างกันเนี่ยครูตั้งสมมติฐานถึงความแตกต่างกันส่วนหนึ่งก็คือความเข้มข้นของการหมักจากน้ำหมักกากกาแฟนั้นมันจะน้อยไปนิดนึงกับ2ระหว่างกระบวนการหมักมันสูญเสียความชุ่มชื้นกองนี้จะแห้งตลอดนะครับครูถึงก็ต้องเปลี่ยนถุงหมักนะครับก็เลยเกิดปัญหา2อย่างนี้แต่เมื่อดูเนื้อแล้วมันจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนั่นแปลว่าประสิทธิภาพของการหมักมันก็น่าจะใช้ได้นะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยการหมักใบกัมปูเพื่อที่จะนำไปทำวัสดุในการปลูกบอนสีก็ดีปลูกแคคตัสก็ดีเนี่ยมันจริงๆใช้เวลาหมักแค่7วันแล้วก็เอามาบดก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับแต่ทีนี้ครูเพิ่มคุณค่าของการหมักให้มันมีคุณสมบัติมากยิ่งขึ้นนะครับโดยการใช้กาแฟหรือกากกาแฟที่เรามีอยู่เนี่ยนำมาใช้ประโยชน์นะครับก็เดี๋ยวจะเอามาทดลองให้ดูว่าการนำวัสดุ2ส่วนนี้ไปเป็นดินปลูกบอนสีจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ก่อนที่ครูจะไปลองปลูกบอนสีนะก็ขอบดใบกัมปูให้ละเอียดอีกนิดนึงนะครับไม่ได้แตกต่างเท่าไหร่นะครับโอเคจะลองเอา2ส่วนนี้มาปลูกแล้วเปรียบเทียบกันให้ดูนะครูได้รับความอนุเคราะห์จากอาจารย์อนุชาติให้บอนสีมา2ต้นก็ไม่ได้รู้จักหรอกนะครับว่ามันคือสายพันธุ์อะไรนะแต่ว่าท่านก็เมตตาให้มาเดี๋ยววิธีปรุงดินก่อนอันนี้ลบไปก่อนนะวิธีปรุงดินสูตรของครูเนี่ยครูจะใช้ดินอยู่ที่ประมาณ1 ใน 4ของใบกัมปูนะครับประมาณ1 ใน 4เท่านั้นแหละนะซึ่งสูตรไหนก็สูตรใครนะครับก็เอามาคลุกเคล้าผสมกันนะครับดิน1 ส่วนใบกัมปู4 ส่วนนี่ประมาณนี้แล้วกันนะก็ได้อยู่ที่ประมาณ 20% นะครับเห็นเมื่อกี้นี้กระถางนิดเดียวจริงๆแล้วครูต้องการจะย้ายกระถางไปด้วยเลยไหนๆก็มีดินปลูกแล้วนะคลุกเคล้ากันประมาณนี้นะเอาในขั้นที่ว่า
ดินสองส่วนนี้เอามาลงย้ายกระถางปลูกสำหรับบอนสี2 กระถางนี่ครับกระถางเขาเล็กมากตอนนี้นิดเดียว ก็วิธีการปลูกก็เหมือนเดิมนะครับครูก็จะใช้มะพร้าวสับนะครับมะพร้าวสับล้างแล้วนะเอาไปรองก้นกระถางหน่อยแล้วเราก็เอาดินใส่ได้เลยครับรากพร้อมที่จะเดินต่อแล้วแล้วก็เอาดินใส่ลงไปข้างๆนะครับก็ไม่ต้องกดนะครับเอาแค่เบาๆมือเดี๋ยวก็เขาก็จะดูดซึมไปเองนะจริงท่านให้มานานแล้วแหละแต่ว่าเพิ่งจะมีโอกาสได้ทำก็มัวรอดินกัมปูอยู่เนี่ย ทีนี้อีกกระถางหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับกระถางนี้ก็ยิ่งรากเยอะใหญ่เลยเยอะไป ไม่ขออีกทีออกมาประมาณนี้ก็เอาน้ำที่หล่อเอาไว้เนี่ยนะลดไปก่อนแล้วก็คงจะไม่รอดูการเจริญเติบโตแล้วนะครับเพราะว่าไอ้โตนะโตแน่แต่ว่าโตแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาเปรียบเทียบกันเป็นระยะต่อไปแล้วกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบนะครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องครูสวัสดิ์พาทำไปเรื่อยด้วยครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆจากช่องครูครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับตั้งไว้ในร่มเดี๋ยวฟื้นตัวดีแล้วค่อยเอาออกแดด